สวัสดีกราฟิกดีไซเนอร์นะครับมาถึง EP ที่127นี้แล้วนะครับผม EP ที่127นี้เรามาวาดอะไรสวยๆงามๆเช่นดอกไม้บ้างดีกว่าครับดอกไม้ที่จะชวนมาวาดกันวันนี้เรียกว่าดอกแดนดิไลออนนะครับผมทำยังไงนั้นเราไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มแรกเลยนะครับเรามาที่เครื่องมือ Line Segment Tool นะครับผมคลิก2ครั้งนะครับเราก็จะสร้างให้เขาอยู่ความยาวที่ประมาณ200พิกเซลแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับจากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Effect นะครับผมเลือก Distort and Transform เลือก Transform ทำการย่อเขาลงมาสัก 99% นะครับผมให้เหลือ 99%หมุนไปสัก11องศาทำซ้ำสักประมาณ50ดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะอย่างดอกแดนดิไลออนเนี่ยถ้าเกิดผู้เยอะๆเนี่ยเขาจะสวยมากครับผมถ้าเกิดเราพอใจแล้วก็กดปุ่มโอเคได้เลยครับจากนั้นก็ไปที่ Object นะครับผมยกเลิกทำการ Expand Apparent นี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาที่บลัดนี้นะครับผมก่อนที่เราจะไปที่ตัวนี้นะครับ Blow Tool นี่นะครับผมเรามาดูก่อนว่าขนาดของเราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ความสูงอยู่ที่200นะครับส่วนความกว้างเนี่ยอยู่ที่191ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะไปปรับขนาดของ Blow Tool นี้ให้อยู่ที่200นะครับกว้างขนาดของบัตรก็จะอยู่ที่200นะครับส่วนกดปุ่มโอเคครับผมคราวนี้เรามาดูครับพอเราปรับเนี่ยมันก็จะใหญ่กว่าตัวไฟล์งานของเรานะครับคราวนี้เราก็จะมาทำการทำให้เขาโค้งอันนี้เยอะเกินไปหน่อยนะครับลองคลิกดูเรื่อยๆนะครับผมเราก็จะได้เป็นช่อของดอกแดนดิไลออนมานะครับผมเพื่อความให้เขามีตัวเกสรเนี่ยเราจะมาที่เครื่องมือนี้ครับมาที่ Panel ของตัวสโตกนี้นะครับผมเราจะเลือก Arrow Head ของสโตกนะครับผมให้เป็นวงกลมนะครับตัวนี้นะครับผม Arrow 21ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับผมให้เป็นวงกลมเหมือนกัน Arrow 21นะครับตอนนี้พอเป็นวงกลมหมดเลยเนี่ยมันก็จะดูใหญ่ไปใช่ไหมครับถ้าเกิดเขาก็ดูใหญ่ไปเนี่ยเราลองปรับขนาดเขาให้เหลือ60นี่ก็ลองดู60พอดีพอ60เท่ากันเนี่ยมันก็จะดูไม่มีมิตินะครับผมฝั่งนี้เราก็อาจจะปรับลงมาให้เหลือสัก30นะครับผมนี่ครับพอเหลือประมาณ30เนี่ยตัวงานเนี่ยก็จะดูมีลูกเล่นมีมูฟเมนต์ขึ้นมาครับผมเท่านี้ตัวของช่อของดอกแดนดิไลออนก็เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาวาดก้านเขาดูบ้างนะครับก้านเนี่ยผมจะมาใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ Arc Tool นะครับผมแล้วก็ไปเลือกตรงจุดใดจุดหนึ่งเลยก็ได้ครับผมแล้วก็สลับด้านเขาครับเดี๋ยวเราค่อยสลับด้านก็ได้นะครับวันนี้เลือกดูก่อนหลังจากนั้นก็หมุนเขาครับตอนนี้เราก็จะได้ก้านของดอกแดนดิไลออนมาแล้วนะครับผมเพื่อความสวยงามเราก็ลองหมุนเขาดูหน่อยก็ได้ครับถ้าเกิดมันดูโค้งเกินไปหรืออย่างนี้ก็ได้เท่านี้ก็เรียบร้อยครับผมเรากลุ่มเขานะครับ Object กลุ่มแล้วก็กด Alternate ค้างไว้นะครับเลื่อนไปทางขวามือเพื่อทำการทำซ้ำขึ้นมาแล้วก็ย่อเขาลงมานะครับ
กดปุ่มใช้เครื่องมือนี้ครับผม Reflect Tool นี่นะครับผมเพื่อสลับด้านเขาผมโอเคครับเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมดอกแดนดีไลออนเราก็ทำซ้ำหลายๆรูปก็ได้ครับเพื่อจะทำให้งานดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมลองเปลี่ยนเป็นสีชมพูก็ได้ครับมาที่สโตรกแล้วเปลี่ยนเป็นสีชมพูโดยชิ้นงานก็จะได้ดูหวานขึ้นนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมไม่ยากเลยใช่ไหมครับลองเอาไปทำกันดูนะครับผมสำหรับการใช้เครื่องมือเราก็ยังสามารถแอพพลายไปทำดอกไม้อย่างอื่นได้อีกด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วกันครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ